ดอกพิงนำหลังถือของสบายดีพี่น้องสบายดีสีทุกท่านสบายดีวัตถุทุกคนพอๆกันคือกับพี่น้องส่องน้องพออยู่พอๆกันยามเสาพี่น้องจ้าล้างเกี่ยวเขาไม่มีแล้วเรียบร้อยเกี่ยวเขาในพายประกันมาหลอกคุดกบ3-4 แม่ลูกพี่น้องเลยมาหลอกคุดกบคุดกระปุกพี่น้องมาดุนพี่น้องจะได้กบจากโตแต่พอเจอเพิ่นว่าได้กบตัวหนึ่งแล้วอยู่ในใกล้ๆเฮือนโอ้ยใช้กบนะพี่น้องพวกมา3-4 แม่ลูกคุดเขียดนะเธอหุ้ยเอาไปปีกบ่เอาใส่ลูกโอ้ยนั่นเขียดน้อยไปแล้วโอ้ยมันน้อยจนกระไรเขียดมาแล้วเอาตัวย่าไว้พูดอันนั้นก็จ่อยพร้อมแหงอย่าพาน้องไปไก่ควายนะเฮ้ยพี่มาคุณนะพ่อพี่เป็นเกี่ยงกับบุ้งกบแบ่งจักนะได้กบจากโตก็ตัวหนึ่งนะกบตัวหนึ่งหมดครบปะลูกเอามาสินะเอาเลยใจโอ้กบเมียนบ่เอามาตาคุบเยอะอาจจะเอาเสียมเนี่ยยุกจักไม่ยั้งข่าวตาโอ้ยกี่ดินข่าวตาลูกกูนั่นเงี้ยเอาหน่อยไหมจะจกเอากบจุนใช่จกเอานี่หักขาก่อนไม่ต้องหักขาปอนลงป่องไปเลยปอนลงของไปเลยนี่ป้าถือใช่กบเอาลูกมันจะไปจกในของไหมใช่ยังมาใช่เยอะได้ไปลูกเอามันจะได้อีกบ่นี่เอเบนี่หูนี่มันมีกระปูป่ะอันใด3 โตพี่น้องแง่วงจักก่อนก็เลิกเติบได้จะกบจักยังกบโยกบโยอันนั้นเอาถึงบ่ดินเลยดีคิดที่เสตาฝุ่นนั่นเธอหักแล้วก่อนตัวที่4พี่น้องนี่นะเยอะใส่กบโอ้โธ่
อยู่เด็กกบใหญ่ใส่ของลูกใส่ของกบใหญ่ไอ้ดิไปที่เอาของนะปะมันเป็นถังมันนั่นกับกบมันบริเนี้ยโอ้ยมันกับบอยู่แต่พี่น้องตัวที่หาที่ไม่แน่นบ่ลูกแน่นบ่แม่แอบป้าทู่สะบัดตัวใหญ่แท้ดูกบพี่น้องกบตอนแรกเขาเอาไปเขียดเอามาลูกมาใช้ป้าโธ่มากบใหญ่แบ่ใช้ลูกใช้ตัวใหญ่กว่าหมูทูอยู่ในกบจูใช้ของของไปแล้วผู้ต้องไปตั้งได้ผลใส่ของตัวที่หาเลยมาไม่แม่ถือมาดิแม่ไปของนะปะถือเองบ้ามันนักได้ลูกว้าจูของโอ้ยเจ็บคอเลยลูกกูไปทำแม่พวกเอามาแม่ถือเอารถจ้ะนะนั่นน่ะมาของพี่ลูกมาของกระปูเอาใส่หนีบเด้อมันหนีบเด้อกระปูหนีบมือนั่นกระปูหนีบมือนั่นตัวลอยมือนั่นเสื้อของปะบกล้าจับเลยได้บ่ายเย็บบ่เรือน่ะก็อยู่ตรงกับปูอันนี้ตัวที่6พี่น้องเอ้ยว้าวกบใจของลูกมี2ตัวเอา2เฉพาะหน้ามึงลายหนึ่งไม่ต้องหักเดี๋ยวเย้ยายไปเลยเจ๊แม่เดี๋ยว2 ตัวใช้ยุใช้กบเอาของนี่ลูกละเอาของใส่กบอยู่เลยพี่น้องตัวที่7แล้วจ้ะเอาใส่ของลูกละกบมันยักขี้ดินได้เลยนะเอาขี้ดินออกเลยกว่าเฮ้ยเดี๋ยวยัดลงไปแล้วก่อนขี้ดินพูดเอาออกนี่แต่ขี้ดินขี้ดินเต็มๆอยู่นะกบตัวนี้ตัวใหญ่เขียดนะพอไปแล้วเจ๊ไปหมดแล้วกบเต็มกำมือว้าว7 ตัวพี่น้องเอ้ยอัดพอแล้วอยู่ใส่ร้ายปากกันยังเต็มของมาของหมดแล้วของน้อยไปพี่น้องน่ะจะกบใช่มั้งฮัมโอ้อยู่เด็กกบมันกบแล้วอยู่ให้มีถอดมันตายซับดีขึ้นกับมันได้เอามาใส่ลูกปะใส่ของปะไปเอาของก็น้อยโพดตัวที่9เลยพี่น้องกบลูกกบลูกกบตัว2 ตัว
เยอะ ใส่ของใส่ของลูกใส่ของ เอาเด้อเสียน ใส่ของอ๋อใส่ของลูกมีแต่ขี้ดินง่ามันหยาอันนะพูดเอาใส่ลูกใส่11 โตแล้วได้พี่น้องเอ้ยครบพี่น้องพอยืนหน่อยก็เอามือเลยเต็มของเลยงุ่มง่าเลยๆตกบวย คุดมวนนะคันมีตะกบกว่าดิงุ่มง่าเลยพี่น้องเอ้ยได้ร้ายเติบเต็มของ ชาวป้ายเลยนะ ชาวปลายไปเลยนี่จะมือหนาบเบิ่งมาเอาเทือนเลยนับจักโตเทใส่กระดาษเลยถอกใช่แล้วเรียบร้อยห่วงตกตารางเบิดเอาไปเบิดเอาลูกกบสิไปบ่ได้ จะไม่แย่สุด ใส่เฮ้ยเบิ่งนี่ใส่พี่โอ้ตัวหนาใหญ่จริงไหลกบอยู่ไหนเอามาใส่จอกเลย9 10 11 2 3 4 5 16 17 18 19 ชาวพอดี ชาวพ่อเอาใส่ ชาวโตพี่น้องชาวโตก็จะเต็มของแล้วไอ้ข้าวตกแกงหมดแรงเนาะแกงใส่บักหูอับว้าหน่ออยู่พี่น้องโอเคพี่น้องเขาจะจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก็เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งน้องประโยชน์อีกเนาะดีเพียงทุกคนกินหนาพอกันใหม่จ้าสบายดี